ปรากฏว่าท่านนี้ฮะสสก้าวไกลนายปิยรัตน์จงเทพนะหรือว่าโตโต้อดีตผบ.วีโวนะลุกขึ้นหารือเหตุปะทะระหว่างกลุ่มทะลุวังกับสปปส.คงจำได้ที่สกายวอล์กนะตรงสยามที่คนใส่เสื้อดำที่มากับทะลุวังเนี่ยคว้าอาวุธมาแล้วก็ฟาดไปที่สปปส.นะแต่ว่าโตโต้ไม่ได้อภิปรายตรงนั้นเลยฮะโตโต้เนี่ยอภิปรายฝากประธานผ่านไปทางนายกกำกับดูแลตำรวจกรณีนี้อาจมีการเผชิญหน้ากันของผู้ชุมนุมสองฝ่ายตนเนี่ยเห็นโพสต์ฝ่ายหนึ่งจงใจเข้ามาก่อเหตุทำไมตำรวจจึงปล่อยให้เกิดขึ้นนะเดี๋ยวลองไปฟังบางช่วงบางตอนที่โตโต้เนี่ยอภิปรายประเด็นนี้นะที่เคารพครับผมปิยรัตน์จงเทพผู้แทนราษฎรเขตพระโขนงบางนาพรรคก้าวไกลกรุงเทพมหานครครับท่านประธานครับผมมีเรื่องเรียนปรึกษาหารือท่านประธานเรื่องหนึ่งด้วยกันครับคือเรื่องสำคัญในเวลานี้นะครับที่เรากำลังเผชิญหน้ากับความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงนะครับโดยเฉพาะกลุ่มที่เกิดการประชันหน้ากันในเวลานี้ซึ่งมีการพยายามใช้กำลังที่นอกเหนือกฎหมายเข้ามาพยายามดำเนินการจัดการเองด้วยอาศัยอำนาจความรู้สึกคับแค้นข้องใจอันนี้เป็นเรื่องหนึ่งแต่ว่าเรื่องสำคัญที่ผมจะปรึกษาหารือท่านประธานสภาไปยังท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้กำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหน่วยงานความมั่นคงครับท่านประธานคือเรื่องที่เราทราบอยู่แล้วว่ากรณีนี้อาจจะมีเหตุการณ์เผชิญหน้ากันของกลุ่มผู้ชุมนุม2ฝ่ายอย่างเช่นกรณีวันที่10กุมภาพันธ์2567บริเวณBTS สยามครับท่านประธานซึ่งกรณีนั้นผมเห็นมีการโพสต์ของอีกกลุ่มหนึ่งนี่คือบางช่วงบางตอนนะลีลาการอภิปรายหรือจะเรียกได้ว่าปราศัยในสภาของอดีตแกนนำแนวร่วมม็อบ3 นิ้วที่วันนี้กลายมาเป็นสสพรรคก้าวไกลคือประเด็นที่โตโต้อภิปรายเนี่ยไม่มีเลยแม้แต่น้อยที่พูดถึงการใช้อาวุธของอีกฝั่งหนึ่งค่ะท่านผู้ชมทั้งประเทศเห็นเมื่อสักครู่นี้นี่ไงเตรียมมาเลยฟึบสะบัดดิ้วฟาดไม่พูดถึงเลยแม้แต่คำเดียวโอ้อันนี้ชัดมากเลยค่ะนะแต่พยายามที่จะหยิบเอาเหตุการณ์นี้มาขยายต่อว่าเนี่ยไอ้ฝ่ายที่แสดงออกถึงความจงรักภักดีดีนะไปบุกเผชิญหน้าเขานะแล้วก็โทษฝ่ายรัฐจัดการยังไงนะความเห็นผมนะคือประเด็นฝ่ายรัฐจัดการยังไงเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ได้ไม่ควรปล่อยให้เกิดเรื่องแบบนี้แต่การละเว้นไม่กล่าวถึงหรือประณามคนที่ใช้อาวุธเนี่ยมันผิดวิสัยของคนที่เคารพต่อความเป็นจริงแล้วยิ่งโตโต้เนี่ยเคยเป็นแกนนำ3 นิ้วสมัยเป็นแกนนำเกิดอะไรขึ้นนะลืมไปแล้วเหรอฮะเป็นถึงผบ.วีโวแล้วกลุ่มวีโวเนี่ยบทบาทช่วงการชุมนุมม็อบ3 นิ้วเนี่ยดุดันมุทะลุขนาดไหนไปตัดรั้วลวดหนามนะไปเอาอุปกรณ์ของเจ้าหน้าที่ชิงตัวผู้ต้องขังก็เคยถูกดำเนินการถูกดำเนินคดีนี่ตอนที่จับกลุ่มอยู่ที่เมเจอร์รัชโยธินเนี่ยท็อปมาแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาฮะบุกชิงตัวผู้ต้องหาเดี๋ยวดูภาพเต็มๆครับเนี่ยแล้วทั้งหมดกลายมาเป็นคดีหมดนะนี่คือวันนี้คนที่อ้างเรื่องพูดถึงเรื่องการไม่ใช้ความรุนแรงลอยหน้าลอยตาพูดโจมตีฝ่ายเดียวเนี่ยไม่พูดถึงเลยว่าตนเองในอดีตมีพฤติกรรมยังไงแล้วฝ่ายที่ตนเองแอบหนุนเขาน่ะมีพฤติกรรมใช้ความรุนแรงยังไงไม่พูดอาศัยการเป็นสสเข้าไปอภิปรายในสภาโดยไม่แฟร์กับประชาชนอีกกลุ่มหนึ่งนี่เป็นการแบ่งแยกประชาชนอย่างชัดเจนเล่นพรรคเล่นพวกไม่เคารพความเป็นจริงนะแล้วนี่คือพฤติกรรมในอดีตของกลุ่มวีโวนะเพราะฉะนั้นในสภาวันนี้มันจึงเดือดแล้วมันไม่ใช่สิ่งที่พรรคก้าวไกลเนี่ยจะมาอ้างได้ว่าโอ้โมเดล6 ตุลาจะกลับมาแล้วไม่ใช่เหตุการณ์ไม่เหมือนกันเลยครับผมปิยรัตน์จงเทพผู้แทนกลุ่มที่ไปอภิปรายในสภามันก็คือกลุ่มที่เคยอยู่นอกถนนนั่นแหละแต่วันนี้ใส่สูตรเข้าไปพูดเท่านั้นเองนะแล้วถ้ามันจะมีความรุนแรงมันจะมีการโจมตีพลเมืองอีกฝ่ายหนึ่งมันก็เกิดขึ้นจากสสที่ไม่เคารพความจริงนะวันนี้เรื่องของเรื่องก็คือมีการเสนอญัตติด่วนนะเพื่อให้หน่วยงานรัฐเนี่ยบังคับใช้กฎหมายทบทวนระเบียบแบบแผนมาตรการการถวายความปลอดภัยขบวนเสด็จนะนั่นก็คือเสนอโดยสสพรรครัฐบาลนะครับคนที่อภิปรายเนี่ยคุณเอกนัทพร้อมพันธ์เนี่ยอันนี้เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาตินะได้มีการพูดถึงเหตุการณ์เมื่อวันที่4 กุมภาพันธ์
มีการไปรบกวนก่อกวนขบวนเสด็จนะก็คือเหตุการณ์ที่มีตะวันกับพวกนะเดี๋ยวลองไปดูบางช่วงบางตอนของการอภิปรายตกใจมีการไปรบกวนก่อกวนขบวนเสด็จซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนใจให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยและผมเห็นว่ากรณีนี้หากไม่มีการบริหารจัดการอย่างเร่งด่วนจะทำให้สถานการณ์บานปลายกระทบต่อความสงบเรียบร้อยศีลธรรมอันดีโดยเฉพาะความมั่นคงของประเทศสิ่งแรกที่ผมเห็นก็คือคลิปที่มีการเผยแพร่ทำให้ผมรู้สึกตกใจฮะเพราะที่ปรากฏบนคลิปเนี่ยชัดเจนว่าขบวนเสด็จที่กำลังใช้ช่องทางสัญจรอยู่นั้นเป็นขบวนที่สั้นมากเห็นชัดครับว่าการถวายความปลอดภัยในวันนั้นเนี่ยดำเนินการด้วยความระมัดระวังไม่ให้กระทบต่อการสัญจรของพี่น้องประชาชนนอกจากขบวนสั้นแล้วไม่ปรากฏว่ามีลักษณะในการไปปิดถนนปิดกั้นการสัญจรของพี่น้องประชาชนบนถนนเส้นนั้นเลยครับมีแต่การไปกันเป็นจังหวะเป็นช่วงเป็นตอนเพื่อให้การจราจรนั้นโฟลว์ไปตามปกติแต่ปรากฏว่ามีรถคันหนึ่งครับของผู้ก่อเหตุวิ่งมาด้วยความเร็วเจตนาชัดเจนครับเพราะขบวนเสด็จผ่านไปแล้วแต่พยายามวิ่งไล่ขบวนเสด็จในที่สุดเนี่ยรถที่ปิดท้ายต้องมากันรถของผู้ก่อเหตุออกไปรู้สึกโกรธจนเกือบจะถึงขีดสุดจนกระทั่งจะเกิดเป็นความรังเกียจกับพฤติกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยมีประโยคหนึ่งที่แว่วเข้ามาเป็นบันดาลใจทำให้ผมลดความโทสะลงนั่นคือพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ท่านได้ทรงตรัสไว้ว่า Thailand is the land of compromise ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความประนีประนอมวันนั้นถ้าเพื่อนสมาชิกจำได้ครับสื่อมวลชนต่างประเทศ CNN ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนอกจากนี้คุณเอกนัทเนี่ยก็ยังได้มีการอภิปรายต่อไปนะครับว่ากรณีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องรวมถึงรัฐบาลเนี่ยต้องดำเนินการยับยั้งไม่ให้สถานการณ์บานปลายก็คือดำเนินบังคับใช้กฎหมายอย่างทันทีไม่ใช่แกนล่าแม่มดนะเพื่อความสงบเรียบร้อยของบ้านเมืองแล้วก็ทบทวนปรับปรุงระเบียบแบบแผนมาตรฐานการถวายความปลอดภัยนะให้มันรอบคอบรัดกุมนะกระชับชัดเจนนะถ้ามันยังบกพร่องอยู่แล้วที่สำคัญคือการสื่อสารกับประชาชนว่าทำอะไรแล้วบ้าง